งนี่มันจะนำอยู่ปลาเรือนี่กรอกเรียกปลาดุกดีมากเลย ทวนใหม่ตักขึ้นมากันนี่น้องก็เอาละครับสนุกเอาลงชน จังหวะร็อกแอนด์โรล วนเลยประเภทคนเนื้อมากทั้งคู่เนื้อมากจริงๆพูดถึงก่อนเริ่มหอบนะครับเริ่มหอบไม่